ช่วงนี้กระแสเกมที่ถูกนำไปสร้างเป็นหนังเนี่ยได้รับความนิยมมากเลยนะและมันประสบความสำเร็จด้วยไม่เหมือนสมัยก่อนนะที่หนังสร้างจากเกมส่วนใหญ่จะแป๊กขาดทุนฮะทีนี้ผมก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาว่ามันมีหนังที่ถูกนำไปสร้างเป็นเกมบ้างไหมคำตอบคือมันมีฮะแต่มันจะมีหนังอยู่กี่อันครับที่ประสบความสำเร็จบางอันถูกยกเลิกก็มีวันนี้แหละฮะเราจะมาคุยเรื่องนี้กันDie Hard คือหนังที่ทำให้บรูซ วิลลิสแจ้งเกิดอย่างมากครับในฐานะดาราบู๊ชายที่ไม่ยอมตุยง่ายๆไม่ว่าจะออกมากี่ภาคต่อกี่ภาคตัวละครจอห์น แมคเคลนก็ไม่เคยขิดเลยครับและด้วยความที่หนังมันดังมากๆมีระว่าค่ายเกมจะไม่สนใจสร้างเกม Die Hard ขึ้นย้อนไปตอนปี 1999 ปูนินได้มอบหมายให้ค่ายพัฒนาเกมอย่าง Bit Studio จงไปสร้างเกม Die Hard มาซะและลงให้กับเครื่อง Nintendo N64 โดยเฉพาะมันจะเป็นเกม FPS มุมมองบุคคลที่1เนื้อเรื่องของเกมก็จะอิงจากหนังเรื่อง Die Hard ภาคแรกเลยฮะแต่ท้ายที่สุดแฟนๆ N64 ก็ไม่เคยได้สัมผัสเกมคนอึดที่ตายยากเลยเพราะตัวเกมถูกยกเลิกซะก่อนครับด้วยปัจจัยหลายอย่างฮะเช่น Nintendo ประกาศสร้างเกมนี้ไปช้ามากๆครับไหนจะช่วงเวลาของหนังที่ทิ้งห่างจากเกมมันหลายปีมากเกมเขาประกาศสร้างตอนปี 1999 ซึ่งถ้าเรานับช่วงเวลานะฮะเกมมันห่างจากหนังถึง11 ปีเลยครับหนังแม่งจนออกมาถึงภาค3แล้วอะและไอปีที่ผมกล่าวไปมันแค่การประกาศพัฒนานะครับซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะใช้เวลาอีกกี่ปีกว่าจะทำเกมเสร็จลงเครื่อง N64 เมื่อ Nintendo พิจารณาโดยรวมแล้วมันบ่คุ้มครับเศร้าตัดงบไปเลยดีกว่าบวกกับ Nintendo เองก็เตรียมที่จะขายเครื่องเกมคิวแล้วครับที่เป็นเครื่องเล่นเกมเจนใหม่เอางบมาลงทุนกับตัวนี้แทนจะดีกว่า Kill Bill คือหนึ่งในผลงาน Masterpiece อีกเรื่องของผู้กำกับเควินติน แทเรนติโนครับหนังเรื่องนี้มีจุดเด่นตรงฉากแอคชั่นที่เลือดสาดแบบสะใจ Kill Bill ทั้ง2ภาคนะครับนอกจากประสบความสำเร็จด้านรายได้แล้วตัวหนังยังได้รับความนิยมจากประชาชนอย่างมาก1 ปีให้หลังจากที่ภาค2เข้าฉายในโรงภาพยนตร์นะครับผู้พัฒนาเกมอย่างสตูดิโอจิการตีก็ตัดสินใจหยิบเอา Kill Bill มาสร้างเป็นวิดีโอเกมในชื่อ Kill Bill Hack and Slash โดยตัวเกมถูกพัฒนาลงให้กับเครื่อง Xbox ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นตัวหลักอย่างเดอะบลายที่ใช้ดาบคาตานะต่อสู้กับเหล่าสตูเนื้อเรื่องในเกมคือแกะมาจากหนัง 100% เลยครับที่สำคัญพวกเขาได้ผู้กำกับเควินตินมาเป็นที่ปรึกษาให้อีกด้วยกำลังไปได้สวยอยู่แล้วแท้ๆฮะดันต้องมายกเลิกกลางทางแบบดื้อๆครับสาเหตุมาจากผู้พัฒนาไม่มีงบมากพอที่จะพัฒนาเกมออกมาให้เสร็จสมบูรณ์ได้ครับรวมไปถึงพวกเขายังไม่ได้รับการสนับสนุนจากที่ปรึกษาอย่างเควินติน แทเรนติโนอีกด้วยพอเอาเข้าจริงๆเควินตินแกไม่ได้สนใจเกมอะไรขนาดนั้นครับมีข่าวลือมาด้วยนะว่าแกไม่อยากให้เกม Kill Bill เกิดขึ้นด้วยซ้ำท้ายที่สุดโปรเจกต์เกมนี้ก็ไม่สามารถไปถึงฝันได้สำเร็จหากพูดถึง Fast and Furious ที่เป็นภาคเกี่ยวกับรถแข่งจริงๆเลยนะฮะก็คงหนีไม่พ้นภาค Tokyo Drift หนึ่งในหนังฟาสที่ถูกใจใครหลายต่อหลายคนและเพลงอย่าง Tokyo Drift ฮะ I wanna if you know how to live in Tokyo if you see it then you mean it then you know you have to go Fast and Furious Diff Fast and Furious Diff กูร้องแล้วเหมือนหมอลำเต้นหน้าห้างเลยเฮียเพลงนี้ในญี่ปุ่นอย่างเท่เลยฮะแต่เปิดในบ้านเราเท่านั้นแหละกลายเป็นเพลงเหล่าโอรสทอรีดและเทพธิดาข้างขาไหมฮะคุณผู้ชมครับก่อนที่โตเกียวดริฟต์จะมาเป็นหนังนะฮะครั้งหนึ่งมันเคยถูกสร้างให้เป็นเกมที่มีทีมแข่งรถในประเทศญี่ปุ่นมาแล้วครับย้อนไปตอนปี 2003 ครับบริษัทเกมสัญชาติอเมริกันอย่างวิเวนดี้เกมครับได้จับมือกับผู้พัฒนาเกมจากญี่ปุ่นอย่างเกนกิในการพัฒนาเกม The Fast and Furious ที่จะลงให้กับเครื่อง PlayStation 2 และ Xbox ที่วิเวนดี้เลือกเกนกินะครับเพราะพวกเขาเก่งในการสร้างเกมแข่งรถมีการปล่อยตัวอย่างเกมเพลย์อย่างดิบดีรวมไปถึงตัวเกมยังถูกโปรโมทผ่านหนัง Too Fast and Too Furious อีกด้วยแต่แล้วฮะแฟนๆที่รอคอยเกมนี้ก็พากันแห้วแดกฮะเพราะวิเวนดี้ดันทะเลาะกับเกนกิทำให้ตัวเกมถูกยกเลิกพวกเขามีปัญหาหลังฉากกันครับด้วยวัฒนธรรมและวิสัยทัศน์ที่แตกต่างกันเกนกิอยากให้เกม Fast and Furious ถูกเซตฉากเป็นเมืองโตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับเพราะที่ผ่านมาพวกเขาทำแต่เกมแข่งรถที่แข่งกันในญี่ปุ่นอย่างเดียวแต่ทางวิเวนดี้เนี่ยต้องการทำออกมาโดยยึดตามภาพยนตร์
ที่แข่งกันบนถนนคนเมกันพอตกลงกันไม่ได้ก็ยกเลิกการขายมันไปซะเลยเล่นเอาแฟนๆยุคนั้นถึงกับถามว่าพวกมึงว่างเหรอแม้ว่าเกม The Fast and Furious ที่เป็นของเกนกิ X Vivendi จะเป็นหมันนะครับแต่ใช่ว่าเกมจากหนังของเรื่อง Fast จะไม่มีทำออกมาให้เล่นนะฮะเพราะก็ยังมีเกม Fast and Furious อีกหลายเกมครับที่ถูกสร้างโดยผู้พัฒนาอื่นอย่างไรก็ตามครับแนวคิดของเกนกิที่จะเปลี่ยน Fast เป็นทีมญี่ปุ่นอาจไม่ถูกนำไปใช้ในวิดีโอเกมแต่สำหรับภาพยนตร์มันถูกนำมาใช้ในเวลาต่อมาเจมส์บอนด์เป็นหนังสายลับจากสหราชอาณาจักรครับที่ประสบความสำเร็จไปทั่วโลกหนังเจมส์บอนด์ถือเป็นหนังที่อยู่คู่กับประชาชนมาอย่างยาวนานมีการเปลี่ยนผ่านนักแสดงที่รับบท007มาหลายรุ่นนี่เป็นหนังที่ถือว่าเป็นมรดกตกทอดตั้งแต่คุณปู่จนมาถึงรุ่นปัจจุบันก็ว่าได้ครับไม่ใช่แค่หนังอย่างเดียวนะฮะที่ทำเงินเกม007ก็ประสบความสำเร็จเช่นกันตัวเกมเจมส์บอนด์มีออกมาให้เล่นหลายต่อหลายภาคแต่มันจะมีอยู่ภาคหนึ่งครับที่ถูกยกเลิกเหตุเพราะตัวเกมสร้างไม่เสร็จก่อนวันวางจำหน่ายครับภาคที่ว่าก็คือเจมส์บอนด์คาสิโนรอยัลเกมภาคนี้ได้ผู้พัฒนาจาก EA ฮะเป็นคนสร้างตัวเกมลงให้กับเครื่อง PlayStation 3 Xbox 360 และ Nintendo Wii โดยเกมจะวางขายในวันที่17 พฤศจิกายนปี 2006 ซึ่งก็เป็นวันเดียวกันกับที่เจมส์บอนด์ภาคคาสิโนรอยัลเข้าฉายที่ประเทศอังกฤษด้วยความที่วันวางขายเกมมันดันไปตรงกับวันที่หนังเข้าฉายโรงนี่แหละฮะเป็นเหตุให้ EA พัฒนาเกมไม่ทันครับปกติเกมที่สร้างจากหนังส่วนใหญ่เลยนะฮะเขาจะปล่อยให้หนังเข้าฉายก่อนแล้วค่อยสร้างเกมทีหลังถ้าจะเอาเกมขายพร้อมกับวันหนังเข้าผู้พัฒนาต้องทำเกมรอไว้แต่เนิ่นๆแล้วครับแต่สำหรับ EA พวกเขามีเวลาพัฒนาเกมน้อยมากๆพวกเขาเริ่มสร้างเกมนี้ในเดือนมกราคมปี 2006 ซึ่งมันไม่ทันก่อนหนังฉายจริงๆฮะเขาทำไปได้แค่ 15% ของเกมเองเกมบางเกมเขาใช้เวลาพัฒนาเป็นปีๆเลยนะฮะงานนี้เราจะโทษ EA แบบเต็มๆก็ไม่ได้นะครับต้องไปโทษค่ายหนังเจมส์บอนด์ในตอนนั้นอย่าง MGM ด้วยครับที่เร่งงานเกินและอินดี้อยากให้เกมขายพร้อมหนังแม้ว่าคาสิโนรอยัลจะถูกยกเลิกไปนะครับแต่บางอย่างที่ EA ทำไว้ก็ถูกนำไปใช้ต่อยอดในเกมเจมส์บอนด์Quantum of Solace ที่วางขายตอนปี 2008 ยังซวยต่อแบบไม่พักกับ EA ฮะเพราะหลังจากเฟลกับโปรเจกต์007พวกเขาก็ไปรับงานสร้าง Batman The Dark Knight ของโนแลนให้เป็นวิดีโอเกมครับแต่รอบนี้ EA ไม่ได้พัฒนาเกมเองนะครับเขาไปจ้างผู้พัฒนาอย่าง Pandemic Studio มารับหน้าที่ดูแลโดย EA จะทำหน้าที่ขายอย่างเดียวต้องบอกว่าครั้งนี้ EA มีเวลาสร้างเกมนี้พอสมควรครับถ้าเทียบกับตอนทำเกมเจมส์บอนด์นะพวกเขาวางแผนจะขายเกม The Dark Knight ในเดือนธันวาคมปี 2008 ก็ถือว่าทิ้งช่วงหลังจากหนังเข้าฉายไปหลายเดือนอยู่ฮะทีม Pandemics เนี่ยก็เริ่มพัฒนาเกมตั้งแต่เดือนกันยายนปี 2006 พวกเขาก็ได้รับสิทธิพิเศษในการเข้าถึงบทหนัง Batman The Dark Knight ที่จะฉายตอนปี 2008 ก่อนใครครับในเกมผู้เล่นจะได้รับบทเป็นอัศวินลัตติการที่ต้องปกป้องเมืองก็อธแฮมจากเหล่าอาชญากรรมโดยผู้เล่นสามารถสำรวจเมืองได้อย่างอิสระรวมไปถึงมีภารกิจเสริมอีกมากมายให้ทำอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเรื่องเวลาไม่ใช่ปัญหาสำหรับพวกเขาเลยปัญหาที่แท้ทรูและเป็นเหตุให้เกมนี้ถูกชะงักการพัฒนาก็คือทีม Pandemics ค้นพบว่าเทคโนโลยีพื้นฐานที่ใช้สร้างเกมนี้มันไม่เข้ากับทรัพยากรที่พวกเขามีซะส่วนใหญ่ครับ EA เลยตัดสินใจยกเลิกการสร้างเกมนี้เหตุการณ์นี้ทำให้ EA ต้องสูญเงินถึง100 ล้านเหรียญสหรัฐทิ้งครับจากนั้นพวกเขาก็ไม่ได้ต่อสัญญาตัวลิขสิทธิ์แบทแมนฮะส่งผลให้สิทธิ์ในการสร้างเกมแบทแมนกลับคืนสู่มือของค่าย Warner Brother Game ซึ่งต่อมาพวกเขาก็สร้างแฟรนไชส์เกม Batman Arkham และประสบความสำเร็จอย่างมากเพราะยังไม่หมดนะฮะกับ EA นี่มึงยังอยู่ในลิสต์ที่กูพูดถึงอยู่อีกแล้วเนี่ยเมื่อพวกเขาครับพยายามจะสร้างเกมหนังแฟรนไชส์มาเฟียในตำนานอย่าง The Godfather หนังของผู้กำกับฟรานซิส ฟอร์ด คอปปอราที่ถูกยกย่องอย่างมากจากคนดู EA เนี่ยเขาก็ให้ EA Redwood นะฮะมาทำหน้าที่พัฒนาเกมโดยเกม Godfather ถูกวางขายครั้งแรกในเดือนมีนาคมปี 2006 ก่อนจะมีภาคต่อออกมาในปี 2009 เนื้อเรื่องในเกมก็อิงตามเนื้อเรื่องในภาพยนตร์เลยฮะน่าเสียดายที่เกมดันไม่สามารถปิดแฟรนไชส์แบบเดียวกับภาพยนตร์ได้ครับเพราะยอดขาย Godfather ภาค 2 ดันแป๊กฮะที่มันขาดทุนก็เพราะมาจากตัวเกมเองนี่แหละครับที่ทำออกมาสู้ภาคแรกไม่ได้แม้ตัวเกมจะได้รับคำชมเรื่องการผสมผสานระหว่างเกมแนววางแผนและแอคชั่นก็ตามนะฮะแต่คำชมเหล่านั้นไม่สามารถกู้หน้าปัญหาทางเทคนิคต่างๆของเกมได้เลยฮะคุณจะพบกับบั๊กที่โคตรเยอะตั้งแต่รถลอยได้ลูกซองล่องขนดูไอ้เหี้ยนี่สิฮะแม่งยิ่งกว่าขุนพันธ์ครับ
ครับทั้งหมดทั้งมวลที่ผมกล่าวมานะฮะเป็นเหตุให้ยอดขายของภาค2ไม่ตรงเป้าครับแผนที่พวกเขาวางไว้สำหรับภาค3จึงไม่มีวันเกิดขึ้นเลยแคนเซิลภาคต่อไปเรียบร้อยเราไม่มีทางรู้เลยครับว่าจะได้เห็นจอห์นนี่เดปในหนัง Pirates of the Caribbean อีกไหมหนังโจรสลัดที่ประสบความสำเร็จอย่างมากของดิสนีย์แม้ว่าตั้งแต่ขึ้นภาค4จะไม่ค่อยถูกใจคนส่วนใหญ่ก็ตามแต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าป๋าเดฟในบทกัปตันแจ็คสเปโร่คือจุดขายของแฟรนไชส์นี้ฮะถึงเราจะไม่รู้ทิศทางภาคต่อของหนังเรื่องนี้ว่าสเปโร่จะกลับมาไหมอย่างน้อยนะฮะเราก็ได้เห็นตัวละครนี้โลดแล่นถึง5ภาคเลยนะฮะต่างจากฉบับเกมที่มันไม่เคยถูกวางจำหน่ายเลยเรื่องมันเป็นแบบนี้ครับด้วยความที่ดิสนีย์เนี่ยเห็นว่าแฟรนไชส์ Pirates มันทำกำไรมหาศาลก็เลยอยากลองตีตลาดเกมครับด้วยการให้ Disney Interactive Studio บริษัทลูกในเครือของดิสนีย์ที่ทำหน้าที่จัดจำหน่ายเกมให้กับดิสนีย์อยู่แล้วมึงไปสร้างเกมนี้มาดิซึ่ง Interactive ก็ใช้ผู้พัฒนาในเครือของตัวเองอีกทีฮะแม่งรวยชิบหายก่อนจะมาทำเกม Pirates of the Caribbean พวกเขามี2ผลงานชิ้นโบแดงอย่างเกม Turok และ Tron Evolution ที่ทั้ง2เกมนี้ก็เป็นของดิสนีย์ครับสำหรับเกมที่พวกเขาทำจะมีชื่อว่า Pirates of the Caribbean Armada of the Dam เป็นเกม Open World Action RPG ที่เนื้อเรื่องในเกมคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนภาพยนตร์ภาคแรก15ปีฮะผู้เล่นจะได้รับบทเป็นตัวละครที่ชื่อเจมส์สเตอร์ลิงโจรสลัดที่พยายามสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองโดยการทำภารกิจหลักในการเดินทางข้ามท้องทะเลผู้เล่นสามารถสำรวจโลกแห่งท้องทะเลได้อย่างอิสระครับมีการต่อสู้แบบเรียลไทม์ทั้งทางน้ำและทางบกรวมไปถึงระบบปรับแต่งอาวุธและเรือที่หลากหลายในวันที่ Disney Interactive Studio เปิดตัวเกมนี้สื่อเกมทุกสำนักและเกมเมอร์หลายๆคนต่างก็ฮือฮากันอย่างมากครับและก็เฝ้ารอคอยวันที่เกมวางจำหน่ายแต่แล้วดิสนีย์เขามีการปรับโครงสร้างบริษัทใหม่ครับทำให้โปรเจกต์เกมอันทะเยอทะยานนี้ต้องถูกยกเลิกครับอย่างไรก็ตามครับสิ่งที่ทางผู้พัฒนาทำไว้ไม่ได้สูญเปล่าไปซะหมดนะฮะเช่นเพลงประกอบของเกมนี้ถูกนำไปใช้ใหม่กับเกม Lego Pirates of the Caribbean ที่วางจำหน่ายปี 2011 ไหนจะข่าวลือที่เขาว่ากันว่าคอนเซปต์ของเกมที่ถูกยกเลิกไปนั้นมันได้ไปสร้างแรงบันดาลใจต่อยอดให้กับค่าย Ubisoft ในการสร้างเกม Assassin's Creed 4 Spider-Man คือฮีโร่ที่ได้รับความนิยมอยู่เสมอมาครับและสำหรับวิดีโอเกมเขาก็เป็นอีกตัวละครที่เป็นที่รักของแฟนเกมอย่างมากสไปดี้มีเกมที่เป็นของตัวเองหลายต่อหลายเกมนี่ยังไม่นับรวมที่ตัวละครนี้ไปคอลแลบกับเกมอื่นๆอีกนะฮะถ้าไปไล่เลียงจริงๆเนี่ยคือนับไม่ถ้วนเลยฮะในส่วนของเกมที่สร้างจากหนังนะครับสไปเดอร์แมนเคยสร้างเกมไตรภาคของผู้กำกับแซมไรมี่ด้วยครับซึ่งผู้พัฒนาเกมไอแมงมุมก็คือบริษัทเทยาร์ดและจัดจำหน่ายโดยค่าย Activision ตัวเกม Spider-Man ก็จะมีเนื้อเรื่องที่อิงเหตุการณ์แบบเดียวกันกับในหนังครับและมีบางส่วนที่ถูกเพิ่มเติมเข้ามายกตัวอย่างเช่นในเกม Spider-Man ภาค 2 นะครับเราจะได้ต่อสู้กับไอ้ถึกไรโนตอนต้นเกมในฉบับหนังจริงภาค 2 ของแซมไรมี่ไม่มีตัวละครนี้อยู่ในเรื่องนะครับเกม Spider-Man ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากมันสามารถสร้างออกมาได้ถึง3ภาคแบบเดียวกันกับที่ภาพยนตร์ทำไว้และเราก็เคยเกือบได้เล่นภาค 4 แล้วฮะมีการพัฒนาเกมล่วงหน้าก่อนหนังฉายไปแล้วบางส่วนเคสนี้จะคล้ายๆ The Dark Knight ที่ผมพูดถึงไปนะครับคือทีมสร้างเกมได้สิทธิ์ในการเข้าถึงบทของหนังภาค 4 ของแซมไรมี่โดยเนื้อเรื่องในเกม Spider-Man จะต้องต่อสู้กับตัวร้ายอย่างวอลเจอร์แต่ระหว่างที่กำลังพัฒนาเกมอยู่นั้นแซมไรมี่ดันไปทะเลาะกับโซนี่ฮะส่งผลให้แกออกจากโปรเจกต์ภาค 4 และการที่แกออกมันก็ส่งผลกระทบต่อผู้พัฒนาเกมแบบเต็มๆครับทีมพัฒนาต้องหยุดสร้างและยกเลิกเกมนี้ไปในที่สุดครับแม้ว่าในปัจจุบันจะมีเกม Spider-Man ออกมามากมายแค่ไหนก็ตามนะครับแต่เราจะไม่มีวันได้เล่นเกม Spider-Man 4 ที่มีเนื้อเรื่องแบบดั้งเดิมของผู้กำกับนามว่าแซมไรมี่ก่อนจะมีหนังไตรภาคใหม่ของ Star Wars เกิดขึ้นครั้งหนึ่งครับ Star Wars Episode 7 เคยเกือบเป็นวิดีโอเกมให้เราเล่นก่อนหนังฉายเลยครับย้อนไปตอนที่ดิสนีย์ยังไม่ได้เข้าซื้อบริษัทลูคัสฟิล์มในตอนนั้นลูคัสฟิล์มเขาจะมีบริษัทลูกในเครืออย่างลูคัสอาร์ตที่บริษัทนี้จะทำหน้าที่พัฒนาและจัดจำหน่ายเกม Star Wars ให้กับลูคัสฟิล์มโดยเฉพาะครับในตอนนั้นครับฮาร์เดนแบล็กแมนครีเอทและผู้กำกับที่ดูแลลูคัสอาร์ตมีแผนจะสร้างเกม Star Wars ภาค 7 โดยจะใช้ชื่อภาคว่า Shadow of the Sith เนื้อเรื่องในเกมจะเป็นเหตุการณ์ที่ต่อจากในหนังภาค 6 ว่าด้วยเรื่องราวของเจไดหนุ่มเป็นสกายวอล์กเกอร์ที่เขาต้องเดินบนเส้นทางระหว่างด้านสว่างและด้านมืดเราจะได้เห็นเบนใช้ฟอร์สและพลังใหม่ๆที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อนในภาพยนตร์อย่างไรก็ตามโปรเจกต์นี้ไม่ผ่านขั้นตอนเบื้องต้น
ในการนำเสนอสร้างตอนปี 2004 ครับก่อนที่ไอเดียของ Hardin Blackman จะถูกนำไปปรับใช้ในเกม Star Wars The Force Unleashed ถ้าไม่นับภาค 2 ของเกมนี้นะก็ถือว่าเนื้อเรื่องเกมทำออกมาดีพอสมควรครับพี่ Blackman ยังไม่พอใจกับภาค The Force Unleashed นะครับเขายังมีความต้องการที่จะสร้างเกมภาค 7 ให้ได้แต่แล้วฝันของเขาต้องมาดับสิ้นฮะเมื่อดิสนีย์เข้ามาควบกิจการของ Lucasfilm แล้วประกาศสร้างหนังภาค 7 ทำให้ไอเดียเกมที่ผู้เล่นจะได้เป็นเบน สกายวอล์กเกอร์กลายเป็นเพียงแค่จินตนาการของ Blackman เท่านั้นถึงเราจะไม่ได้เล่นเกม Star Wars Shadow of the Sith นะครับที่มีเนื้อเรื่องอีกแบบต่างจากในหนังก็เถอะอย่างน้อยในปัจจุบันก็ยังมีเกม Star Wars ที่เนื้อเรื่องดีน่าติดตามชวนให้เล่นอยู่นะฮะอย่างเกม Star Wars Jedi Fallen Order และภาคต่อ Survivor ครับที่เกมนี้จัดว่าอยู่ในจักรวาลหลักของ Star Wars ครับโดยเป็นรอยต่อของตอนจบเอพิโซด 3 ไปเอพิโซด 4 ใครแฟน Star Wars ที่ชอบเล่นเกมด้วยนะฮะไปหาซื้อมาเล่นกันได้โคตรดีแม่บางเกมที่ผมเล่าไปรู้สึกเสียดายจังเลยอ่ะอยากให้ทำแต่เราก็ต้องเข้าใจแหละครับมันมีเหตุผลของมันอยู่แล้วที่เกมไม่ได้ไปต่อมองมุมบวกนะครับบางเกมที่โดนยกเลิกไปมันยังสามารถเอาไปต่อยอดให้เกมอื่นๆได้นะฮะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเกมอื่นๆอีกอันนี้คือสิ่งที่ผมว่ามันไม่ได้สูญเปล่านะครับอย่างน้อยนะฮะเราได้เห็นวิสัยทัศน์ของผู้พัฒนานะครับเราได้เห็นความทะเยอทะยานที่เขาอยากจะทำเพียงแต่มันมีปัจจัยหลายอย่างขวางกั้นไว้อยู่ผมมองว่าพวกเขาไม่ใช่คนที่ล้มเหลวนะครับแต่เป็นคนที่กล้าจะเสี่ยงครับพอเราได้ลงมือทำมันแล้วมันไม่เวิร์กว่ะเราก็เลิกมันไปแล้วไปหาอย่างอื่นที่มันใช่อันนี้คือบุคคลที่มีโอกาสจะประสบความสำเร็จในอนาคตครับดีกว่าอยู่เฉยๆรอไปวันๆไม่กล้าที่จะทำอะไรทั้งสิ้นถึงอย่างนั้นนะฮะต้องมีต้นทุนครับเนี่ยปัจจัยหลักเลยเฮียต้องเก็บเงินนะไม่ก็ต้องรอหวยออกโอเคครับถ้าคลิปนี้มีข้อมูลที่ตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดตัวผมขออภัยด้วยนะครับและถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง JCB กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ JCB Now I'm in the game, I was on the bench. First I was renting, now I'm collecting rent. First it with the Beamer, now I want the Benz. Spending all the back like here I go again.